ส้นเท้าแตกมีวิธีแก้ทำได้อย่างง่ายๆมาฝัก1แช่เท้าในน้ำอุ่นพอให้ท่วมเท้า2เติมลิสเตอรีนและน้ำส้มสายชูอย่างละเศษ1/2ถ้วย3แช่นาน15นาทีถ้าอาการหนักเท่าในรูปต้องแช่ไม่ต่ำกว่า30นาที4ขัดแล้วแช่ด้วยโยเกิร์ตต่ออีก15นาทีเพื่อความชุ่มชื้นง่ายๆแค่นี้เสาร์อาทิตย์นี้ว่างลองทำเลย